คุณผู้ชมลองจินตนาการถึงภาพนี้ดูนะครับกองทัพที่ทรงพลังที่สุดในโลกอย่างอเมริการ่วมมือกับหน่วยข่าวกรองที่เฉียบขาดที่สุดอย่างอิสราเอลถ้าเป้าหมายคือประเทศที่กำลังระส่ำระสายทางเศรษฐกิจมันควรจะเป็นงานที่จบได้ในไม่กี่สัปดาห์เหมือนที่เราเคยเห็นในหลายๆสมรภูมิแต่ทำไมตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาสองมหาอำนาจนี้ถึงทำได้แค่ขู่และเล่นสงครามตัวแทนทำไมพวกเขาถึงไม่กล้าเปิดฉากบุกเข้าไปโค่นล้มรัฐบาลอิหร่านแบบเบ็ดเสร็จเสียทีวันนี้เราจะมาเจาะลึก10เหตุผลสุดดาร์กทางทหารและภูมิรัฐศาสตร์ที่จะบอกคุณว่าทำไมอิหร่านถึงเป็นป้องปราการที่ไม่มีใครอยากเดินเข้าไปเสี่ยงตายดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วคุณจะมองภาพสงครามตะวันออกกลางเปลี่ยนไปตลอดกาลสวัสดีครับทุกคนเวลาที่เราพูดถึงความขัดแย้งระหว่างอเมริกาอิสราเอลและอิหร่านหลายคนมักจะตั้งคำถามว่าทำไมสหรัฐถึงไม่จัดการให้จบไปเลยเพราะถ้าเทียบขุมกำลังทหารแบบตัวต่อตัวอเมริกานั้นเหนือกว่ามากบางคนอาจจะเอาไปเทียบกับประเทศอย่างเวเนซุเอลาที่อเมริกาใช้วิธีคว่ำบาตรหนักๆสนับสนุนฝ่ายค้านก็เกือบจะพลิกขั้วอำนาจได้แล้วแต่อิหร่านไม่ใช่แบบนั้นครับประเทศนี้มีอายุอารยธรรมนับพันปีมีภูมิประเทศที่เหมือนสร้างมาเพื่อฆ่าผู้รุกรานและมีเครือข่ายใยแมงมุมที่พร้อมจะดึงทั้งโลกดิ่งลงเหวไปพร้อมกับพวกเขาถ้าพร้อมแล้วเรามาดูเหตุผลข้อที่1กันเลยครับข้อที่1ป้อมปราการธรรมชาติเรื่องแรกเลยคือแผนที่ครับถ้าคุณกางแผนที่อิหร่านดูคุณจะพบว่านี่คือฝันร้ายของทหารราบและรถถังทุกชาติอิหร่านไม่ได้เป็นทะเลทรายแบนๆราบๆเหมือนอิรักที่รถถัง M1 Abrams ของอเมริกาจะวิ่งฉิวเข้าไปถึงเมืองหลวงได้สบายๆแต่อิหร่านถูกล้อมรอบด้วยเทือกเขาสูงชันสลับซับซ้อนโดยเฉพาะเทือกเขาซากรอสทางตะวันตกการจะยกพลขึ้นบกหรือบุกข้ามพรมแดนต้องผ่านหุบเขาแคบๆซึ่งเป็นจุดซุ่มโจมตีชั้นดีนี่คือยุทธวิธีที่กองทัพอิหร่านตั้งรับและฝึกฝนมาตลอดแต่ความน่ากลัวของภูเขาสูงชันพวกนี้ยังไม่เท่ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้มันครับสิ่งที่ดาวเทียมที่ล้ำยุคที่สุดของอเมริกาก็ยังมองทะลุลงไปไม่ได้มันคืออะไรมาต่อกันในข้อที่2ครับข้อที่2นครขีปนาวุธใต้ดินอิหร่านรู้ตัวดีครับว่ากองทัพอากาศของตัวเองสู้ฝั่งตะวันตกไม่ได้เครื่องบินรบส่วนใหญ่ยังเป็นเทคโนโลยีตกทอดมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นดังนั้นพวกเขาจึงทุ่มงบประมาณเกือบทั้งหมดไปที่ขีปนาวุธตั้งแต่ปี 1984 อิหร่านเริ่มขุดเจาะอุโมงค์ลึกลงไปใต้ภูเขาทั่วประเทศพวกเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า Missile Cities หรือนครขีปนาวุธใต้ดินเกินกว่าที่ระเบิดเจาะทำลายบังเกอร์รุ่น General ของสหรัฐจะทำลายได้ถ้าอเมริกาเปิดฉากทิ้งระเบิดอิหร่านก็พร้อมจะกดปุ่มปล่อยขีปนาวุธนับหมื่นลูกสวนกลับมาจากใต้ดินทันทีคำถามคือขีปนาวุธพวกนี้จะยิงไปที่ไหนเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่แค่อิสราเอลครับแต่มันคือจุดตายที่กระเทือนไปถึงกระเป๋าเงินของพวกเราทุกคนข้อที่3มีคำตอบครับข้อที่3ช่องแคบฮอร์มุสเส้นเลือดใหญ่ของโลกช่องแคบฮอร์มุสคือจุดยุทธศาสตร์ที่มีน้ำมันโลกเดินเรือผ่านถึง 20-30% ในทุกๆวันหากเกิดสงครามอิหร่านสามารถปิดช่องแคบนี้ได้ทันทีโดยการวางทุ่นระเบิดจำนวนมหาศาลและใช้ฝูงเรือเร็วโจมตีติดปืนกลและจรวดรุมสกรัมเรือบรรทุกน้ำมันผลที่ตามมาคืออะไรราคาน้ำมันจะพุ่งทะลุ 150-200 เหรียญต่อบาร์เรลในชั่วข้ามคืนเศรษฐกิจอเมริกาและทั่วโลกจะพังทลายทันทีข้อที่4แกนนำแห่งความต้านทานและสงครามตัวแทนอิหร่านไม่ได้รบคนเดียวครับพวกเขาสร้างเครือข่ายที่เรียกว่า Axis of Resistance หรือแกนนำแห่งความต้านทานมีทั้งกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนกลุ่มฮูตี้ในเยเมนและกองกำลังติดอาวุธในอิรักและซีเรียหากอิสราเอลหรืออเมริกาบุกอิหร่านกลุ่มเหล่านี้จะยิงจรวดและโดรนถล่มอิสราเอลและฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลางพร้อมกันจากทุกทิศทางนี่คือสงครามหลายแนวรบหรือ Multi-Front War ที่อเมริกาไม่อยากเจอการสู้กับศัตรูที่อยู่รอบทิศว่ายากแล้วแต่การพยายามยุยงให้คนอิหร่านลุกฮือโค่นล้มรัฐบาลตัวเองแบบที่ตะวันตกชอบทำกลับเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าเพราะอะไรไปดูข้อ5ครับข้อที่5ความเป็นชาตินิยมและบาดแผลจากสงครามอิหร่านอิรักอเมริกาอาจจะหวังว่าการคว่ำบาตรหนักๆจะทำให้คนอิหร่านทนไม่ไหวและลุกฮือขึ้นมาโค่นล้มรัฐบาลตัวเองแบบในเวเนซุเอลาแต่นั่นคือการอ่านเกมที่พลาดอย่างแรงครับ
แม้คนอิหร่านรุ่นใหม่จำนวนมากจะไม่พอใจกฎระเบียบที่เข้มงวดของรัฐบาลแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีภัยคุกคามจากภายนอกชาวเปอร์เซียจะรวมเลือดเนื้อเป็นหนึ่งเดียวทันทีบทเรียนนี้พิสูจน์มาแล้วในปี 1980 เมื่อซัดดัม ฮุสเซนแห่งอิรักได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกให้บุกอิหร่านแทนที่รัฐบาลอิหร่านจะล่มสลายประชาชนกลับสมัครใจจับอาวุธขึ้นสู้ในนามของการปกป้องอันศักดิ์สิทธิ์หรือ Sacred Defense สงครามครั้งนั้นกินเวลาถึง 8 ปีมีผู้เสียชีวิตนับล้านคนและมันได้ให้กำเนิดกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือ RGRS ประวัติศาสตร์นี้ฝังรากลึกและเตือนใจชาวอิหร่านเสมอว่าหากตะวันตกบุกเข้ามาพวกเขาจะไม่ยอมจำนนและพวกเขาจะใช้เทคโนโลยีอาวุธที่ผลิตเองเข้าสู้อาวุธที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงครามยุคใหม่ไปตลอดกาลในข้อที่ 6 ครับข้อที่ 6 ฝูงบินโดรนพลีชีพกองทัพอากาศราคาถูกที่โคตรอันตรายในขณะที่อเมริกาสร้างเครื่องบินรบสเตลท์ลำละ100 ล้านเหรียญอิหร่านเลือกเดินเกมรบแบบอสมมาตรด้วยการสร้างฝูงโดรนกามิกาเซ่ราคาหลักแสนบาทพระเอกของงานนี้คือโดรนตระกูลชาเฮดโดยเฉพาะชาเฮด136ที่โด่งดังจนรัสเซียต้องขอซื้อไปใช้ในยูเครนโดรนพวกนี้บินต่ำหลบหลีกเรดาร์ได้ดีและทำงานเป็นฝูงหรือ Swarm Tactics ลองคิดดูนะครับอเมริกาต้องใช้ขีปนาวุธ Patriot ลูกละ3 ล้านเหรียญเพื่อยิงสกัดโดรนอิหร่านราคาแค่ 20,000 เหรียญนี่คือสมการที่ยิงยังไงอเมริกาก็ขาดทุนย่อยยับและถ้าเครื่องบินรบอเมริกาคิดจะบินเข้าไปทิ้งระเบิดโรงงานโดรนพวกนี้พวกเขาจะต้องเจอกับกำแพงมรณะในข้อที่ 7 ครับข้อที่ 7 เขี้ยวเล็บป้องกันภัยทางอากาศหรือกลยุทธ์ A2AD กลยุทธ์ A2AD หรือ Anti-Access Area Denial คือการสร้างพื้นที่สังหารที่ห้ามศัตรูบินผ่านเด็ดขาดอิหร่านรู้ดีว่าน่านฟ้าคือจุดอ่อนจึงพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศของตัวเองจนถึงขั้นก้าวร้าวพวกเขามีระบบบาวา 373 ซึ่งทางอิหร่านเคลมว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่าหรืออาจจะเหนือกว่า S-300 ของรัสเซียเสียอีกทำงานร่วมกับขีปนาวุธไซยาดที่สามารถสอยเครื่องบินรบหรือโดรนล้ำยุคได้จากระยะไกลจำเหตุการณ์ในปี 2019 ได้ไหมครับที่อิหร่านสอยโดรนสอดแนม Global Hawk ราคา 200 ล้านเหรียญของสหรัฐร่วงลงทะเลอย่างง่ายดายนั่นคือคำเตือนที่ชัดเจนที่สุดว่าน่านฟ้าอิหร่านไม่ใช่สนามเด็กเล่นของใครแต่สงครามยุคใหม่ไม่ได้ยิงกันในโลกความเป็นจริงครับมันลามไปถึงโลกที่มองไม่เห็นในข้อที่ 8 ด้วยข้อที่ 8 กองทัพไซเบอร์มือตยูย้อนกลับไปในปี 2010 อิหร่านเคยถูกอเมริกาและอิสราเอลโจมตีด้วยไวรัสคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า Stuxnet เพื่อทำลายเครื่องเหวี่ยงแร่ยูเรเนียมในโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านแทนที่อิหร่านจะยอมแพ้พวกเขากลับเรียนรู้และสร้างกองทัพไซเบอร์ของตัวเองขึ้นมาจนก้าวขึ้นเป็น1 ใน 5 มหาอำนาจไซเบอร์ของโลกปัจจุบันแฮกเกอร์ที่รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอิหร่านอย่างกลุ่ม APT33 สามารถแฮ็กเข้าสู่โครงสร้างพื้นฐานของคู่ขนานได้หากเกิดสงครามอิหร่านจะไม่ใช่แค่ยิงจรวดแต่พวกเขาจะกดปุ่มดับไฟทั้งเมืองในอิสราเอลแฮ็กเข้าระบบธนาคารตะวันตกหรือแม้แต่เจาะระบบปั๊มน้ำมันในอเมริกาให้เป็นอัมพาตนี่คือสงครามที่ไม่มีเสียงปืนแต่สร้างความพินาศได้มหาศาลและที่สำคัญอิหร่านไม่ได้ยืนหยัดอยู่เพียงลำพังครับพวกเขามีพี่ใหญ่หนุนหลังอยู่ในข้อที่ 9 ข้อที่ 9 พันธมิตรมหาอำนาจจีนและรัสเซียเหตุผลที่อเมริกาคว่ำบาตรอิหร่านจนเศรษฐกิจพังแต่รัฐบาลก็ยังไม่ล่มสลายเป็นเพราะกระดานหมากรุกโลกเปลี่ยนไปแล้วครับปัจจุบันอิหร่านหันไปจับมือกับโลกตะวันออกอย่างเต็มตัวพวกเขาเข้าร่วมกลุ่ม BRICS และองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ SCO จีนทำข้อตกลงระยะเวลา 25 ปีมูลค่ากว่า 400,000 ล้านเหรียญกับอิหร่านเพื่อเหมาซื้อน้ำมันและลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในขณะที่รัสเซียก็พึ่งพาโดรนและขีปนาวุธจากอิหร่านในการรบกับยูเครนโดยการแลกกับการส่งมอบเครื่องบินรบยุคที่ 4.5 อย่างซู 35และระบบเรดาร์ขั้นสูงให้อิหร่านการโจมตีอิหร่านในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การสู้กับเตหะรานแต่มันคือการกระตุกหนวดมังกรจีนและท้าทายหมีขาวรัสเซียไปพร้อมๆกันข้อที่ 10 สมการความสูญเสียที่ไม่คุ้มค่าและเหตุผลข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับคือการประเมินความเสี่ยงบรรดานายพลในเพนตากอนของอเมริกาและผู้นำระดับสูงของอิสราเอลต่างคำนวณสถิติมาหมดแล้วว่าการบุกอิหร่านจะสร้างความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2มันจะไม่เหมือนการโค่นซัดดัมในอิรัก
ไม่เหมือนการคุมอัฟกานิสถานและแน่นอนว่าไม่เหมือนการแทรกแซงเวเนซุเอลามันจะเป็นสงครามที่ยืดเยื้อดูดกลืนงบประมาณมหาศาลมีทหารอเมริกันต้องสังเวยชีวิตนับหมื่นคนและอาจจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้ทันทีการคงสถานะกดดันแบบสงครามเย็นและเล่นสงครามเงาเอาไว้จึงเป็นทางเลือกที่ play safe และเสี่ยงน้อยที่สุดสำหรับทุกฝ่ายสรุปแล้วนะครับอิหร่านเปรียบเสมือนเม่นตัวใหญ่ที่พองขนอาบยาพิษไว้เต็มที่อเมริกาและอิสราเอลอาจจะเป็นราชสิงห์ที่ตัวใหญ่กว่ามีเขี้ยวเล็บคมกว่าแต่ถ้าเลือกที่จะตะปบเม่นตัวนี้ราชสิงห์ก็ต้องเจ็บหนักจนอาจจะถึงขั้นพิการได้เหมือนกันโลกของสงครามและภูมิรัฐศาสตร์ไม่มีอะไรขาวดำครับทุกความเคลื่อนไหวคือการเดินหมากบนกระดานแห่งอำนาจแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าวันหนึ่งความขัดแย้งนี้จะบานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบหรือไม่คอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์วิเคราะห์ประวัติศาสตร์สงครามและยุทโธปกรณ์แบบเจาะลึกสุดๆแบบนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเข้มข้นในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ